สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันเช่นเคยนะครับของบางชาแนลนะตอนนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่าถ้าลงมาจากชานชาลาแล้วนะคุณเวลารถไฟฟ้ามันจอดแล้วเนี่ยนะครับจะไปทางไหนดีมันมี2 ทางนะทางออก3-4ด้านนี้เห็นไหม3-4ด้านนี้มันจะออกเป็นบางรักนะครับไปถนนสาทรนะด้านนี้นะครับให้ดูนะเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกเห็นไหมเป็นห้างสรรพสินค้าโรบินสันบางรักเบอร์3นะมีโรงแรมนะครับโรงพยาบาลเลิศศิลป์ก็มาทางออกทางเลข3ได้วัดยานนาวาวัดสุทธิก็ออกมาทางหมายเลข4นี่คือ3กับ4ตรงนี้ช่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีธุระต้องไปทางเรือด่วนเจ้าพระยาก็ไปทางนี้ครับหมายเลข1กับ2นะครับก็คือเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเขายืนดูอยู่นะครับตรงนี้นะครับเขากำลังดูเส้นทางอยู่นะให้ดูเนี่ยจะมีไปท่าเรือโรงแรมเห็นไหมทางออก2นะครับโฮเทลชัตเตอร์โบ๊ทแพนะอันนี้ให้ดูกันเลยนะครับว่าตรงนี้นะเดินไปนะก็ถ้าจะดูรีวิวของผมที่มันผ่านมานะครับก็จะเห็นนะว่ามีเรือบริการนะครับก็คือสามารถต่อเรือหลวงเจ้าพระยานะจากป้ายท่าสะพานสาทรเนี่ยไปทางขวามือนะครับก็จะไปขึ้นท่าสุดท้ายที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะหรือขาล่องก็จากจังหวัดนนทบุรีลงมานะฮะก็ต่อเรือมาเพื่อจะมาต่อรถไฟฟ้าเชื่อมต่อตรงนี้ที่สะพานตากสินก็มาที่นี่ได้เลยนะครับมาลงที่สะพานตากสินตรงนี้นะก็สะดวกนะครับก็ให้ดูนะครับนี่เมื่อกี้ผมก็เดินมานะให้ดูนะอันนี้คือถ้าเราตรงไปต่อไปเนี่ยสถานีสุดท้ายก็คือสถานีบางหว่านะครับอันนี้ก็เจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวเขาก็กำลังแนะนำนะลองแนะนำให้ดูนะเนี่ยอันนี้คือทางออก1กับ2นะอ๋อนี่เจ้าพระยานะครับนี่ก็เป็นเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาหรือหลวงเจ้าพระยาเขาขึ้นมาบนนี้เลยนะดีมากเลยนะคือมาซื้อตั๋วทิเก็ตที่นี่ได้เลยนะครับเป็นเรือด่วนลำใหญ่มากเลยที่นักท่องเที่ยวสามารถนั่งชม2 ฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาและมีไกด์ในเรือให้ด้วยนะครับผมเคยนั่งอยู่นะเนี่ยลูกเพราะว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากมายนะฮะให้ดูนะครับนี่คือทางออกนะครับหมายเลข2เห็นไหมมันจะไปเอเชียทิกเดลิเวอร์ฟอนต์นะครับนะหมายเลข2จะไปได้เลยนะนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่โดยสังเกตนะให้เราดูว่าตำแหน่งเราอยู่ตรงไหนนี่คุณอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมทางออก1กับ2 3 4 1ไปวัดยานนาวาไปทางนี้นะครับนี่ถนนเจริญกรุงอยู่ตรงนี้นะครับที่นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะบางจากสินเห็นไหมนี่เป็นบางหว่าทางนี้นะครับเนี่ยลงมาก็เดินลงบันไดมานะครับทางนี้เป็นเรือข้ามฟากนะครับแล้วมาทางซ้ายลงมาจากทางซ้ายมันก็จะเป็นท่าเรือเจ้าพระยาจากตรงนี้นะขาขึ้นนี่ปลายเรือนนทบุรีนะครับแล้วก็ลงมานี่ไปเอเชียทิกนะให้ดูนะครับนี่คือแผนที่ที่เขาทำมาอย่างละเอียดมากเลยนะครับเนี่ยมีอะไรมากดูทางออก1กับ2นะครับท่าเรือข้ามฟากแชงกรีล่านะมีแมนดารินของเรือนเทลนะครับเป็นท่าเรือนั้นมีหมดเลยนะครับอันนี้ให้ดูนะดูบรรยากาศโดยรอบของตัวสถานีนะอันนี้คือหมายเลข1กับ2นะครับถ้าเพื่อนลงมาจากสถานีแล้วเลี้ยวซ้ายมาถ้าจะต่อเรือด่วนเจ้าพระยานะครับหรือไปเอเชียทิกส่วน2กับ3นู่นนะใช่3กับ4โทษทีครับเขาจะเขียนไว้นะอันนี้ไปนะนี่แหละส่วนถ้าเราจะต่อไปสนามกีฬาเราก็ขึ้นข้างบนนะแล้วก็รถไฟก็จะวิ่งตรงไปทางนู้นปลายทางก็คือสนามกีฬานะครับนี่นะครับวันนี้คุณกำลังชมวาวชาแนลอยู่นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับรีวิวเรื่องบริเวณตัวสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินนะฮะก็จะอธิบายให้กับเพื่อนๆที่บางทีอยู่ต่างจังหวัดนะแล้วเข้ามากรุงเทพแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาจุดนี้ได้ยังไงนะผมก็จะแนะนำให้ดูนะโอเคอันนี้เป็น Tourist Information Center ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามาสอบถามรายละเอียดการเดินทางว่าจะไปจุดนี้ได้ยังไงนะครับอันนี้มีมานานแล้วนะตรงนี้นะโอเคเสียงข้างบนก็รถไฟฟ้าวิ่งตลอดเวลานะความถี่ของรถไฟฟ้าวิ่งเนี่ยประมาณผมช่วงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นช่วงเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนก็สัก3 นาทีนะต่อ1 คันนะผมว่านะแต่ถ้าเร็วมากเลยเนี่ยประมาณนาทีละคันเลยนะนาทีละขบวนผมเคยรีวิวไปแล้วนะช่วงระหว่างอุดมสุขนะอ่อนนุชที่เข้าเซ็นเตอร์ด้านในเนี่ย1 นาทีต่อ1 ขบวนนะแต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่เร่งด่วนเท่าไหร่ก็จะมาสัก3 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับมาดูต่อนะ3 กับ 4เนี่ยที่ไปไหนนะครับถ้าลงไปบันไดไปเนี่ยซ้ายมือนะครับเขาก็จะเป็นไปบางรักนะครับไปลงรูบินสันบางรักขวามือไปลงวัดศรีวรารามกับวัดยานนาวานะครับโอเคผมจะออกให้ดูนะครับ
นี่คือตัวนะโอเคครับเห็นไหมมันจะมีช่องเสียบอยู่ใช่ไหมแล้วก็เสียบลงไปเลยที่ช่องเนี้ยแล้วปล่อยให้ประตูมันทำงานแล้วเดินออกไปจบครับออกมาแล้วนะอันนี้คือบริเวณจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะมาให้ดูนะนี่นะทางเข้าครับหมายเลข3 และ 4เข้าตรงนี้นะแล้วก็ทางลงตรงนี้เนี่ยถ้าลงมาตรงนี้ไปบางรักนะครับเดินไปบางรักนะครับใกล้กับบางรักมากแล้วก็เป็นถนนเจริญกรุงที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับเดินลงไปนะส่วนบริเวณด้านนี้เนี่ยเดินไปทางวัดยานนาวาอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งเดียวกันนั่นแหละเดี๋ยวอยู่ริมนู้นนะครับเดินไปได้นะก็เอาไว้เป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเดินทางเข้ากรุงเทพบางทีลงที่สถานีหมอชิดนะไม่รู้ว่าจะมาตรงนี้ได้ยังไงก็นั่งยาวมาเลยนะครับรถไฟฟ้า BTS สะดวกมากเลยนะครับกับการเดินทางรถก็ไม่ติดด้วยทำเวลาได้ด้วยนะครับโอเคผมก็รีวิวมาถึงแค่นี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการที่จะเดินทางมาที่นี่กันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับบอลชาแนลนะครับผมก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับก็ชอบกันติดตามกันนะครับหรือไม่ก็กดติดตามได้เลยนะครับที่เป็นรูปกระดิ่งหรือรูปสัญลักษณ์อยู่ด้านล่างขวามือนะครับก็ให้เพื่อนกดติดตามผมก็จะมีคลิปออกมาบ่อยๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้านะครับจะพยายามนำเสนอให้ละเอียดมากที่สุดเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับคนเราของประเทศเรานะทุกๆจังหวัดที่เดินทางเข้ากรุงเทพเลยนะว่ามาเดินทางมายังไงนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะขอบคุณมากที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ